วัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะโอ้ยคนไหนคนเนี่ยได้ป้อนกูพ่อไม้ไทยโอ้หลานชายเจ้าดีมันใหญ่กว่านี่จังกี่ไงแห้งบัดมันคือใหญ่ขึ้นบัดกูคือหัวลงแค่ลาเอ้ยไม่ลงกับความลงคือกันจะยังเอาไม่ได้จังก่อนนะ ไม่ใช่สีนวล ว้ายผมอยู่วันแรกน่ะยายเป็นแฟนคลับกันแหละเป็นลูกน้อยว้าสายตาจักแซ่บนะเสียงมุกได้เล่นบ่มีมุก บ่มีมุกนะ เล่นดีมักหลายตอนอยู่โรงพยาบาลน่ะแลกตัวกันอยู่มื้อนี้ฝากความคิดมาพวกเองๆนอนแน่เด้อจ้าเราได้นอนบ่ล่ะเราดึงจ๋าไหมน่ะเอ้ยกระเป๋าลมแน่ลูกใครเอิ้นข่อยบอสฝ่ายบอสเอามาเขาแล้วฟิวไปขายข่อยนะจะนั่งมาดิ ยังจะว่ากันอยากให้พี่น้องเบิ่งรับเรื่องเดี๋ยวห้อยปานดำเวอร์ชันคนละรับแบบเจ๊กิซันเด็กเอาไปดูมันซะ จะคดมันเอาดนตรีเปิดตัวให้เยอะว่าถามไอ้มือบอกเขาดึงเสียงตัวมือให้ได้พี่น้องพี่น้องเอ้ยโอ้สาวยักษ์กีฬาไปเพิ่งข้าวจะเป็นคนยักษ์ที่ไหนเพิ่งข้าวชาแม่พวกเราไม่เห็นของข้าวลงยอดหินโซนหน้าการก่อนด้วยสนาเนี่ยพาพ่อพาหาขอลูกศิษย์ขาดสวยๆทำไมนะพี่น้องเดี๋ยวพระเอกบอก จ้า พระเอกก็คือน้องมุ่งเนี่ย ว้าคนใหญ่คนใหญ่นี่เอาตาสีสอไป เกี่ยวมาเป็นอยู่บ้านโอ้ยปากเอาเพื่อปากคน เอาการรับก็ต้องเอาปากกว้างๆมันต้องชัดเจน ไปเขียนบอกคนก็ต้องแยกผู้ให้การรับมันนะ โอ้ ปกติก็ได้ ใจวัวเป็นน้ำสาวตั้งแต่เขาหัวละเวลาซื้อเอาเหลือก็พี่น้องเขียนพี่น้องก็เห็น เดี๋ยวอะไรครับโอ้พี่น้องทั้งพี่คนก็เห็น คือเสียงมวนแถบนายอยากเห็นตาเด้วันนั้นพี่น้อง ก็เห็น ใจสิวะเอาอีนี่เมียไปรับมันก็รับดีๆมันสิแม่งมดเห็นอย่างนั้นเอาจะมาฟังก่อนร่ำขันตียายเป็นกระเดงอ่ะปานดำน้างานโค้งฮันนี่แม่งก็มัน อีปอบเมื่อกวนหมาที่โน่น ไอ้บุญสู้ปานไอ้บุญสู้ปานดำน้าบ้ามันได้รถ
กูเลยเชี่ยงแม่มึงสิไปไปน้ำแข่งโอลิมปิกบ่ไม่กันหาสิสูสร้างสิมาหนาได้มาหารแยกผู้ตากูสร้างอย่างนี้ตามที่หนาขากูแห่งนี้อยู่ด่ากูจะนั่งขันน้ำตาน้ำแดงวะส่งผลเด็กนี่จังจีแม่อันนั้นไอ้บุญสู้ของหนูเวลาชอบกูมาบ้านกันนอนแล้วกูมาแล้วกูจะไปว่าจะจังมันของกูไม่ใช่พวกเราความเพลง เว้ยพวกท่านก็เป็นด้วยเลย ของกูนี่มันอีกไม่มันจะกูแท้ ใช่ป่ะ เอาไปเสี่ยงไว้แล้วขอบคุณค่ะเป็นวันด้วยก็ใส่อีกก็ได้น่ะดูอีกแค่แม่อ้าวนี่บ่มีกับมันอยากแต่จะขอละแม่หนูรักแม่เฮ้บ่มีมันดี เป็นอย่างนี้ ก็หนึ่งดีให้เราพูดเป็นไว้ยังเปล่าเอามาจะบาดที่สิให้แล้วก็ให้ซะได้ให้แล้วก็ให้แล้วให้ซะได้ให้แล้วบอกขอบคุณม่วนป้าตอนกูว่าสิเขาเลยได้แก่ไม่ได้ กูว่าแล้วมึงอย่าดิมึงอย่าดิฝึกมาดินี่เรามาทำพี่ ไปพุทธ มึงว่าใครแม่รู้สึกยังไงกันแค่เก็บปืนกล้วยด่างตัวผู้ชายเอ้า เป็นไงจะคอยมาเรียนเราได้ไหมกูจะเอาเป็นสีตากหมอกให้มันแล้วใช่ไหม เฮ้ยมันก็คือถึงมึงกูจะบอกให้จักจี้ เอาใจไหนพ่อ พ่อจะตัด ปั่นซัก นี่ตัดเครื่องตัด ตัดเลยเอาไปทั้งเรื่องถึงกัน เครื่องให้ที่นี่ เอาทั้งนั้น ตัดขาตัด เอา ขาให้ที่นี่ เอาไปไหนเนี่ยมันมีจะต้องมาหนังพ่อ กูจะเอา เจ้าสิเอาไปไหน กูจะไปตื้อของกู ทั้งพ่อถ้าสิเอาหันละอ้วนถามแล้วนอนท่านหนึ่ง กูจะได้เอาเกียร์ไป เอาจังไหน โตกันไป ถูกต้องกันไหมบ้านอาจารย์สีมึงมาตัวกูทำไมหาพ่อให้กูอมลูกเนี่ย มึงเปลี่ยน ทำประวัติคืนโบราณ เป็นที่ดีทีเดียวนี่เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเอาให้ตึมหน่อย ท่านไปท่านไหนนะแล้วแบบนี้ต้องพอดฮะท่านไปท่านไหนจะอยากได้กูเดือดเบิดเด็ดเลยตั้งตัวท่านว่าเป็นประวัติคือท่านนั้นเป็นนักตายนักตาย เอาเขาไป เนี่ย เนี่ย เขาเนี่ยเป็นยัง เขาไปตึงมา แล้วพูดอย่างนี้พญาสรีมาไม่ตายแล้วตั้งตายยุติว่าอะไรมาเป็นคนไข้สักก่อนจะเป็นไผ่เป็นคนไข้มาเป็นรักษาศาสตร์เป็นรักษาคน อีหมอมึงมาดิมาดิมาดิ ได้ใช่ไหม เป็นหมอเป็นเจ้าบัตรหมอ จัดการมันเราไปจับบัตรคิวมาก่อนไม่มีบัตรคิวไม่รักษา เขาจะเป็นนักก็จะเป็นบัตรแล้ว โอ้ยคนไข้เขาจับบัตรคิวเราไปจับบัตรคิว มันด่วนรักษาให้กัน ด้วยภาษาจางอารมณ์ดีอยู่นี่ เป็นยังเกือรถบ่ดี ผัวมาทำเศร้าหักจะมาขึ้นมาที่ไหนเรียนจักเปียได้เดี๋ยวสิบอกเป็นสี่ปี เอามาอย่างนี้นะ เรียนแบบข่าวแล้วดีเนาะ เกือรถดี โอ้ยผัวสี่เห็นจะเศร้าแต่มาคนเสียไปเสียไปก็คุณเซ่แต่ดำแต่หำถ้าจะไปห้องแล้วป้ายุเป็นตัวอีปีผู้เฒ่ามากนั่นทางรักษาผู้ใด เดี๋ยวนี่ปวด ใครเป็นอะไรเป็นเบาหวานจ้ะเป็นเบาหวานจีฮะลูกแล้วคุณติป้าไปแล้วบาดชีสะเกียนเนี่ยเขาฆ่ามันจีบอกอีหอมแดงไม่อยู่เนี่ยมึงจะไปเยี่ยมพวงที่เขาชีสะเกียนมันน่ะฮิปโปจะรับลูกไหมกูจะไปทำก้อนฮิปโปแป๊บนึงเสียรักษาอย่างจะเป็นยังอัดตรวจเลือดจ้าน้ำตาลลดแป๊บนึงแล้วเสียเนี่ยพี่ดังก้อนสบายเส้นน้ำตาลลดมันเป็นเส้นมันจะผิดพัดโอ้ยมันคือยุ่งง่ายเดี๋ยวนะบัดจะต้องการหมอครับอีหยัง เรียนอีก อีหกต้องการหมอพอใกล้ๆแล้วหมอรู้ยังก็รักษาตามขั้นตอนจะต้องรักษาเรื่อยๆนะหมอกูปวดขี้ลงแอมวะเนี่ยลงแอมวะเนี่ย เออ ลงแอมวะเนี่ย หมอมันต้องมียาดมยามันเนี่ยมันถูก ไอ้ก็ใส่นอกมันเอาแอมอยู่เนี่ยนะเออมา
คนไทยจะมางานเรียกแม่มาแล้วนะนี่เนาะแป๊บนึงเด้อโอ้ยหมอสวมเลื่อนมากเลยคือผมมีอย่างกันแนวว่าเสียใจกันแล้วร่างกายเลยนะกายไม่ได้ไหนเลยเนี่ยต้องหักนี่เมย์หัวใจก็อยู่ทั้งกายนี่กดเนี่ยไม่ทำก่อนอุ้ยก็เป็นหัวใจแล้วพี่โดนตีดิไปเอาจะสีสักไปกอดด่างสักไปกอดด่างสีจ่ายกันแล้วหมอเนาะชาเชียสักก้อนคาเชียสักก้อนไม่ได้เอ็มมานะกอดด่างว้ายไปดิสันนี่ว้ายอุ้ยมันก็โดนเล่มวันเถอะนะบ้านกูก็มันก็รักษากับเพียโดนเล่มวันบาทนี่ละมันกูทะลุมิติอุ้ยเอาใจเย็นขึ้นไปนอนไม่ได้หันสองไว้บัดแบบเด้อรักษาตามขั้นตอนรักษาตามขั้นตอนอะไรไม่ก็ต้องเปิดยาก่อนอะไรรักษาคนไข้คุณหมอมันผิดไฟทั้งอย่างมาเลยเด้อพี่น้องให้ได้กับมาสีตะเกียบขอนี่ต่อได้มาเลยไปดี16เดือนนี้มาสีตัวใดบ้างเนี่ยมาเบิ่งซอยกันอาจารย์ตัวไหนพี่โม่แปดซีเนี่ยว่าเป็น8 ซีลูกนี่ต้องตีแตดเนี่ยตีลงแล้วมันเป็นถูกตีลง2,000กันใช่ไหมอาจจะซีสบายกายภาพบำบัดสบายกายภาพบำบัดสบายเสียงขามันจะรีบหายหนักขึ้นรักษาตามขั้นตอนอะไรมาดีหมอสีรักษาไอ้แม่ป้าอาม่าเบิร์ดที่จะหอมแดงนะนี่เอาไม่ใช่กำลังรักษาอยู่ติ่งเรื่องแบบเงินก่อนรักษาตามขั้นตอนตายแล้วมันอยู่ใส่เนาะถ้ากูไปฉีดยาพยาบาลมาแล้วมันสวนก็มาเถอะว้าว